ค่ะเราก็จะมาเริ่มต้นในส่วนของฐานกระเป๋ากันก่อนเลยนะคะเริ่มต้นเราก็จะพัน slip knot จากนั้นนะคะเราจะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด47โซ่ค่ะต่อไปนะคะเรามาเริ่มในแถวที่1นะคะเราจะใช้ stitch marker นะคะมาร์กตรงโซ่ที่47หรือว่าโซ่สุดท้ายไว้นะคะจากนั้นเราก็จะถักโซ่3ค่ะตรงโซ่3ตรงนี้นะคะจะเป็นหลักแรกของแถวนะคะจากนั้นเราก็ใช้ stitch marker นะคะมาร์กตรงโซ่ที่3ไว้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก F นะคะลงไปตรงโซ่ที่5นะคะนับจากเข็มแล้วเราก็จะถัก F นะคะทั้งหมด44 F นะคะหรือว่าถักไปจนถึงเกือบโซ่สุดท้ายเลยค่ะในโซ่สุดท้ายนะคะเราก็จะถัก6F นะคะลงไปในหลักเดียวกันนะคะในหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะเราจะใช้ stitch marker นะคะมาร์กตรง F แรกของหลักสุดท้ายตรงนี้ไว้นะคะจากนั้นเราก็จะถักให้ครบทั้งหมด6F นะคะลงไปในหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก F นะคะทั้งหมด45F ค่ะค่ะในหลักสุดท้ายที่มี stitch marker อยู่นะคะเราก็จะเอา stitch marker ออกแล้วเราก็จะถัก F นะคะลงไปทั้งหมด5F นะคะแล้วเราจะใช้ stitch marker นะคะมาร์กตรง F แรกไว้ก่อนนะคะจากนั้นนะคะก็ถัก F นะคะให้ครบทั้งหมด5F ค่ะเมื่อรวมกับ F แรกนะคะหรือว่าตรงโซ่3ที่เราได้เริ่มต้นนะคะมันก็จะได้ครบ6หลักพอดีนะคะจากนั้นเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับโซ่3นะคะในตอนแรกที่มี stitch marker อยู่แถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปเรามาเริ่มในแถวที่2กันนะคะเริ่มต้นเราก็จะถักโซ่1แล้วเราก็จะถัก x ลงไปในหลักแรกนะคะจากนั้นเราจะแทงเข็มลงไปให้ดูตามในวิดีโอเลยนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงอันนี้จะเป็นหลักแรกของแถวที่2นะคะเราก็จะมาแทนเป็นโซ่3นะคะหรือใครสะดวกจะถักโซ่3ก็ได้เหมือนกันเลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก F นะคะลงไปในหลักเดิมเลยนะคะอีก1 F แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักนะคะจำนวนทั้งหมด45F ค่ะต่อไปนะคะเราจะถัก V นะคะทั้งหมด6ชุดนะคะ V ก็คือเราจะถัก 2F นะคะลงในหลักเดียวกันนะคะแล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆใช้ stitch marker นะคะมาร์กหลักแรกไว้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถักอีก 5V นะคะอย่าลืมนะคะ V ก็คือ 2F ลงในหลักเดียวกันอันนี้ก็คือ V นะคะอันนี้เราก็ถัก V นะคะครบทั้งหมด6ชุดแล้วนะคะก็จะได้12หลักต่อไปนะคะเราก็จะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักนะคะจำนวน45F นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก V นะคะทั้งหมด5ชุดค่ะแต่
แต่อย่าลืมนะคะในชุดแรกเราจะใช้สตีทมาร์กเกอร์นะคะมาร์กตรงหลักแรกไว้นะคะเพราะว่าในแถวตัดไปเราจะได้ง่ายต่อการถักนะคะจากนั้นก็ถักให้ครบนะคะทั้งหมด5ชุดนะคะในฝั่งนี้นะคะรวมชุดแรกตอนที่เราเริ่มต้นด้วยมันก็จะได้6ชุดพอดีนะคะจากนั้นเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกที่มีสติทมาร์กเกอร์อยู่นะคะในแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเรามาเริ่มในแถวที่3กันเลยนะคะเราก็จะถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถัก x ลงไปในหลักแรกค่ะจากนั้นให้เราแทงเข็มตามในวิดีโอเลยนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงอันนี้ก็จะมาแทนเป็นหลักแรกของแถวที่3นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก V นะคะลงไปในหลักถัดไป V ก็คือ 2F ลงในหลักเดียวกันนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักนะคะจำนวนทั้งหมด 45F ค่ะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะถัก 1F แล้วก็ 1V นะคะเราก็จะถัก1ชุดแบบนี้เราก็จะถัก 1F ลงไปก่อนนะคะในแถวที่3ตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้สติทมาร์กเกอร์แล้วนะคะแต่ในวิดีโอ KJ ลืมนะคะในหลักถัดไปเราก็จะถัก V อันนี้เราก็จะได้1ชุดนะคะเราก็จะถักชุดถัดไปก็คือ 1F แล้วก็ 1V เราจะถักทั้งหมดนะคะ6ชุดค่ะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะก็คือ KJ ลืมนะคะให้เพื่อนๆเอาออกได้เลยเพราะว่าแถวที่3เนี่ยจะเป็นแถวสุดท้ายของฐานนะคะเราไม่จำเป็นต้องมาร์กแล้วนะคะต่อไปนะคะเราก็จะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักนะคะจำนวน 45F ค่ะพอมาฝั่งนี้นะคะเราก็จะถัก 1F แล้วก็ V นะคะจำนวน5ชุดค่ะฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะเห็นไหมคะ KJ จะไม่ใช้สติทมาร์กเกอร์แล้วนะคะอันนี้เราก็ได้1ชุดแล้วนะคะเราจะถัก 1F แล้วก็ 1V นะคะทั้งหมด5ชุดค่ะรวมกับชุดแรกนะคะก็จะเป็น6ชุดพอดีนะคะในฝั่งนี้จากนั้นนะคะเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกที่มีสติทมาร์กเกอร์อยู่นะคะแถวที่3เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะขนาดความยาวของฐานนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ31เซนติเมตรนะคะส่วนความกว้างนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ7เซนติเมตรครึ่งค่ะประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาส่วนของตัวของกระเป๋ากันนะคะอันนี้จะเป็นแพทเทิร์นนะคะเดี๋ยว KJ จะแนบไว้ให้นะคะตรงด้านล่างตรง description นะคะหรือว่าตรงคอมเมนต์นะคะก็เพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดแพทเทิร์นกันได้นะคะแต่เนี้ย KJ จะมาถักเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูกันนะคะก็เราจะเริ่มจากแถวแรกจะเป็นโซ่3นะคะก็คือจะเป็นแถวที่2นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะเริ่มต้นในแถวที่1นะคะเราก็ดึงไหมขึ้นมานิดหนึ่งนะคะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆแทงเข็มลงไปในหลักสุดท้ายแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านแบบนี้นะคะแล้วก็แทงเข็มลงไปอีก1ห่วงแบบนี้เราจะได้2ห่วงบนเข็มนะคะแล้วเราก็จะเกี่ยวไหมลอดผ่านแบบนี้จากนั้นแทงเข็มลงไปตามในวิดีโอเลยนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่าน
2 ห่วงแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นหลักแรกของแถวที่1นะคะถ้าใครไม่สะดวกสามารถถักเป็นโซ่3ได้นะคะแต่ KJ คิดว่าแบบนี้น่าจะดีกว่านะคะจากนั้นก็มือใหม่ใช้ Stitch Marker มาร์กหลักแรกไว้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก F นะคะทั้งหมด 3F ค่ะให้เพื่อนๆสังเกตนะคะให้เพื่อนๆแทงลงไปตรงหลักที่เพื่อนๆถักซีเลื่อนห่วงนะคะอย่าข้ามหลักตรงนั้นนะคะเพราะว่าถ้าข้ามหลักมันจะขาดทันทีเลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่2เว้น1หลักแล้วก็ถัก F นะคะทั้งหมด17 F นะคะลงไปทั้งหมด17หลักเลยค่ะก็ถ้าเพื่อนๆไม่ชัวร์ก็สามารถให้ดูตามตัวแพทเทิร์นได้เลยนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถักวนๆซ้ำๆกันนะคะก็คือถักโซ่2เว้น1หลักแล้วก็ถัก F นะคะทั้งหมด17 F ค่ะเราจะถักแบบนี้นะคะวนรอบชิ้นงานนะคะไปจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นเลยนะคะตรงชุดสุดท้ายตรงนี้นะคะเราจะเหลือ F นะคะทั้งหมด13หลักนะคะรวมกับ4หลักแรกในตอนเริ่มต้นนะคะมันก็จะได้ทั้งหมด17หลักพอดีนะคะจากนั้นเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกนะคะนี่แถวที่1ในส่วนของตัวกระเป๋าเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเรามาเริ่มในแถวที่2กันเลยนะคะเริ่มต้นเราก็จะถักโซ่1จากนั้นเราจะถัก X ลงไปในหลักแรกค่ะจากนั้นแทงเข็มลงตามในวิดีโอเลยนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงตัวนี้นะคะวิธีการนี้จะมาแทนตรงโซ่3ตามในแพทเทิร์นนะคะจากนั้นเราจะถักโซ่3ค่ะเว้น3หลักแล้วก็ถัก 1x นะคะลงไปในตรงโซ่2จากนั้นเราจะถักโซ่3ค่ะเว้น3หลักหลังจากนั้นถัก F นะคะทั้งหมด11 F ค่ะลงไปทั้งหมด11หลักนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถักวนๆซ้ำๆกันนะคะก็คือถักโซ่3เว้น3หลักแล้วก็ถัก X นะคะลงไปตรงโซ่2นะคะจากนั้นถักโซ่3เว้น3หลักแล้วก็ถัก F นะคะทั้งหมด11 F นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะก็คือวนรอบชิ้นงานเลยนะคะนี่นะคะหลังจากที่เราถักวนรอบชิ้นงานแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นเราจะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกนะคะนี่ในแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะมาต่อที่แถวที่3นะคะเราก็จะถักโซ่1หลังจากนั้นถัก X ลงไปในหลักแรกเราก็ให้ทำตามในวิดีโอเลยนะคะวิธีการขึ้นต้นแถวเราจะขึ้นต้นแถวเหมือนกันในทุกๆแถวเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลักแรกของแถวที่3นะคะจากนั้นนะคะเราจะถัก F นะคะทั้งหมด12 F นะคะโดยตรงโซ่3ค่ะเราจะถัก F นะคะลงไปทั้งหมด3 F ค่ะ
จากนั้นเราก็จะถัก 1F ลงไปตรง X นะคะแล้วก็ถัก 3F ลงในโซ่ 3 นะคะตามในวิดีโอเลยนะคะนี่นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถักให้ครบนะคะทั้งหมด 12F นะคะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถักโซ่ 2 เว้น 1 หลักแล้วก็ถัก F นะคะทั้งหมด 17F นะคะ17F นี้นะคะก็คือรวมตอนที่เราถักลงในโซ่ 3 ด้วยนะคะทุกครั้งที่เพื่อนๆถักมาจนถึงโซ่ 3 ตรงนี้เราจะถัก 3F ลงไปนะคะจากนั้นก็ถัก 1F ลงในX แล้วก็ถักอีก 3F นะคะลงไปในโซ่ 3 แบบนี้นะคะก็คือถักนับแล้วเนี่ยจะต้องได้ทั้งหมด 17F นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถักวนนะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะก็คือโดยการถักโซ่ 2 เว้น 1 หลักแล้วก็ถัก F นะคะทั้งหมด 17F นะคะเราจะถักแบบนี้วนรอบชิ้นงานเลยค่ะหลังจากที่เราถักวนรอบชิ้นงานแล้วนะคะเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกนะคะแถวที่ 3 เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะไปถักตามในแถวที่ 4 ขึ้นไปนะคะให้ไปถักตามในแพทเทิร์นได้เลยนะคะก็เดี๋ยวเคเจจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นแพทเทิร์นนะคะถ้าเพื่อนๆสะดวกนะคะก็สามารถแคปภาพหน้าจอตรงนี้ไปได้นะคะแต่เคเจคิดว่ามันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แนะนำให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดใน description หรือว่าตรงคอมเมนต์จะชัดกว่านะคะก็เราจบแถวที่ 3 กันไปแล้วใช่ไหมคะเราก็จะไปเริ่มแถวที่ 4 5 6 ก็คือให้ถักตามขึ้นไปนะคะก็คือถักสลับแถวขึ้นไปนะคะจนได้ความสูงที่เพื่อนๆต้องการนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะว่าของ KJ นะคะจะได้ทั้งหมดกี่แถวนะคะนี่นะคะอันนี้หลังจากที่ถักนะคะจนได้ความสูงที่ต้องการแล้วนะคะของ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด20 แถวนะคะขนาดความกว้างของตัวกระเป๋านะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ36 เซนติเมตรนะคะส่วนขนาดความสูงนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ25 เซนติเมตรนะคะก็ประมาณนี้ถ้าใครอยากได้สูงกว่านี้ก็ได้เหมือนกันนะคะแต่เคจีคิดว่าขนาดนี้กำลังพอดีกำลังสวยเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาตัดไหมนะคะเราในแถวที่20เราจะไม่ถักซีเลื่อนห่วงเพื่อปิดจบแถวนะคะเราจะตัดไหมเราก็ใช้เป็นวิธีการเก็บปลายไหมนะคะก็ให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมามาร์กจุดนะคะเพื่อที่เราจะถักตัวสายสะพายนะคะเราจะเริ่มจากฝั่งที่เราจบชิ้นงานนะคะเห็นไหมคะให้ดูตามในวิดีโอเลยนะคะแล้วเราจะใช้สติชมาร์กเกอร์นะคะมาร์ก
ตรงจุดให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอเลยนะคะเพราะว่าถ้าอธิบายมันจะยากถ้าไม่งั้นให้เพื่อนๆนะคะแคปภาพหน้าจอนะคะแล้วก็เอาไปดูเปรียบเทียบกันก็ได้นะคะทั้ง2ฝั่งเลยนะคะแต่ก็คือเราจะเริ่มจากฝั่งที่เราจบชิ้นงานก่อนนะคะฝั่งที่เราจบชิ้นงานเราจะเรียกว่าฝั่งที่1แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งที่2เพราะว่าตัวแพทเทิร์นนะคะตัวแพทเทิร์นของสายเนี่ยมันจะมี2แพทเทิร์นก็คือมันจะถักแตกต่างกันเพราะว่าเนื่องด้วยตัวลายอะค่ะมันไม่เหมือนกันเราก็จะเรียกว่าฝั่งที่เราจบงานนะคะจะเป็นฝั่งที่1แล้วก็ฝั่งที่ KJ จับอยู่นะคะจะเป็นฝั่งที่2นะคะนี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นแพทเทิร์นทั้ง2ฝั่งเลยนะคะก็ถ้าเพื่อนๆสะดวกจะแคปหน้าจอตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะไปดาวน์โหลดภาพนะคะตรง description หรือว่าตรงคอมเมนต์ได้เหมือนกันเลยนะคะเราจะมีทั้งหมด2ฝั่งนะคะก็คือฝั่งที่1กับฝั่งที่2ฝั่งที่1ก็จะเป็นฝั่งที่เราได้ปิดจบงานนะคะส่วนฝั่งที่2ก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามกันนะคะก็ยังไงก็ให้เพื่อนๆนะคะทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคะอันนี้ก็จะเป็นแพทเทิร์นในฝั่งที่1นะคะแต่ตัวที่จะมีให้ดาวน์โหลดอะค่ะ KJ จะใส่ตัวเลขของแต่ละแถวไว้นะคะจะได้ดูง่ายๆนะคะก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่1ฝั่งที่1ก็คือจะเป็นฝั่งที่เราได้ปิดจบแถวนะคะฝั่งที่ KJ ได้โชว์อยู่นะคะก็ยังไงให้เพื่อนๆนะคะพยายามดูนะคะตัวแพทเทิร์นนิดนึงนะคะเพราะว่ามันจะมีความแตกต่างในลวดลายของแพทเทิร์นนะคะมันจะมีความแตกต่างนิดนึงนะคะยังไงก็รบกวนดูกันนิดนึงนะคะโอเคค่ะเดี๋ยว KJ จะมาถักให้ดูเป็นตัวอย่างสัก 2-3 แถวนะคะเพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันง่ายๆนะคะเราก็จะมาเริ่มจากฝั่งที่1กันนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เราพัน slip knot จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆแทงเข็มลงไปตรงที่หลักที่มี stitch marker อยู่นะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านถักโซ่1ล็อก1ครั้งนะคะจากนั้นถักโซ่อีก2โซ่นะคะรวมทั้งหมดก็จะเป็น3โซ่นะคะเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดแพทเทิร์นแล้วก็ดูควบคู่ไปได้นะคะค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก F นะคะลงไปทั้งหมด4 F นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่2เว้น1หลักแล้วเราก็จะถัก F นะคะทั้งหมด17 F นะคะก็เราก็จะถักลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะพอเราถักมาจนถึงโซ่3นะคะเราก็จะถัก F ลงไปในโซ่3นะคะจำนวน3 F นะคะก็เหมือนที่เราถักก่อนหน้านี้เลยนะคะในตัวแพทเทิร์นของตัวกระเป๋านะคะมันจะเป็นแพทเทิร์นเดียวกันนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่2แล้วเราก็จะเว้น1หลัก
แล้วก็เราจะถัก 5F นะคะแถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะในแถวที่2ขึ้นไปนะคะเราก็จะทำการลดจำนวนหลักนะคะเริ่มต้นเราก็จะถักโซ่2แล้วก็พลิกชิ้นงานค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก F นะคะลงไปในหลักถัดไปตามในวิดีโอเลยนะคะตรง F ตรงนี้นะคะจะเป็นหลักแรกของแถวที่2นะคะตรงโซ่2เราจะไม่นับนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกในแถวที่2ขึ้นไปเราจะลดจำนวนหลักนะคะจากนั้นเราจะถักโซ่3ค่ะแล้วก็เว้น1หลักถัก X นะคะลงไปตรงช่องว่างนะคะจากนั้นเราก็จะถักโซ่3เว้น3หลักนะคะแล้วก็ถัก 1F ลงไปในหลักถัดไปแบบนี้เลยนะคะต่อไปเราจะถัก X นะคะ F นะคะทั้งหมด 10F ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่3แล้วก็เว้น3หลักแล้วเราจะถัก X นะคะลงไปตรงโซ่2นะคะแล้วเราก็จะถักโซ่3เว้น3หลักแล้วก็เหลือ2หลักสุดท้ายนะคะเราก็จะถัก A ค่ะก็คือเป็นการลดจำนวนหลักนะคะก็คือเราจะถัก F รวบเข้าเป็นหลักเดียวกันนะคะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่3นะคะเกจจะถักให้ดูเป็นแถวสุดท้ายนะคะก็ถักโซ่2พลิกชิ้นงานค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก 1F นะคะลงไปในโซ่3นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแถวที่2ขึ้นไปเราจะลดจำนวนหลักนะคะตรง F ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหลักแรกของแถวที่3นะคะต่อไปนะคะเราก็จะถัก F นะคะทั้งหมด 11F นะคะก็อย่างที่เคยบอกกันเลยนะคะคิดว่าเพื่อนๆน่าจะรู้กันนะคะพอที่เมื่อเราถักมาจนถึงโซ่3นะคะเราจะถัก 3F ลงในโซ่3นะคะก็ถักให้ครบทั้งหมด 11F นะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะถักโซ่2เว้น1หลักแล้วก็ถัก F นะคะทั้งหมด 11F ค่ะค่ะเราก็เหลือ2หลักสุดท้ายนะคะเราก็จะถัก A นะคะก็คือ2หลักรวบก็ได้กันนะคะก็ให้ดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะ
วที่3เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะในแถวที่4ขึ้นไปนะคะเราก็จะถักตามแพทเทิร์นเลยนะคะอย่างที่บอกว่าตัวสายของกระเป๋านะคะเราจะทำการถักลดจำนวนหลักนะคะก็ในแพทเทิร์นนะคะก็มีบอกทุกอย่างเลยนะคะในทุกๆหลักเลยนะคะว่าถักอะไรยังไงบ้างนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะถักแถวที่4ถึงแถวที่11ตามในแพทเทิร์นเลยนะคะแนะนำให้เพื่อนๆดาวน์โหลดแพทเทิร์นมาก่อนแล้วก็ค่อยถักตามนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะหลังจากที่ถักครบ11แถวแล้วนะคะนี่นะคะหลังจากที่ถักครบ11แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยจะสังเกตว่าแพทเทิร์นนะคะมันก็จะมีความแคบขึ้นไปนะคะต่อไปนะคะในแถวที่12ขึ้นไปนะคะเราจะถักแบบธรรมดาแล้วนะคะเราจะไม่ถักลดจำนวนหลักนะคะก็คือในแถวที่11นะคะเราจะเหลืออยู่ทั้งหมด9หลักนะคะในแถวที่12ขึ้นไปเราก็จะถัก F ธรรมดาเลยนะคะให้ได้ทั้งหมด9หลักนะคะก็เริ่มต้นในแถวที่12เราก็จะพลิกชิ้นงานนะคะหลังจากนั้นหลักแรกนะคะให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะอันนี้จะเป็นหลักแรกของแถวที่12นะคะก็ใช้ Stitch Marker มาร์กไว้ทุกครั้งเลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะก็จะมีทั้งหมด8 F นะคะค่ะต่อไปนะคะในแถวที่13เราก็จะถักเหมือนแถวที่12เลยนะคะก็คือหลักแรกให้เพื่อนๆถักตามในวิดีโอได้เลยนะคะหรือถ้าใครสะดวกก็ใช้เป็นการถักโซ่3ก็ได้เหมือนกันเลยนะคะแต่ส่วนตัวคิดว่าวิธีนี้จะดูสวยกว่านะคะจากนั้นเราก็จะถัก F นะคะลงไปทั้งหมด8 F นะคะหรือว่าถัก F ลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะในแถวถัดไปนะคะเราก็จะถักเหมือนแถวที่13เลยนะคะถักขึ้นไปจนได้ความยาวของสายที่เพื่อนๆต้องการนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้ KJ ก็ได้ความยาวของสายที่ KJ ต้องการแล้วนะคะจำนวนแถวโดยรวมทั้งหมดนะคะก็จะอยู่ที่21แถวนะคะก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้ความยาวของสายยาวกว่านี้ก็ให้ถักเพิ่มขึ้นไปได้เลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะมาตัดไหมนะคะอันนี้เราก็จะจบในฝั่งที่1ของตัวสายกระเป๋านะคะในส่วนฝั่งที่2เราก็จะถักเหมือนกันเลยนะคะแล้วก็แพทเทิร์นจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะก็ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดแพทเทิร์นของส่วนที่2นะคะแล้วก็ไปถักตามขั้นตอนก็คล้ายๆกันเลยนะคะกับฝั่งที่1นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถักครบ2ฝั่งแล้วนะคะในฝั่งที่2นะคะจำนวนแถวทั้งหมดเราก็จะถักอยู่ที่ทั้งหมด21แถวเหมือนกันเลยกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะจากนั้นก็ให้เพื่อนๆตัดไหมนะคะเหลือปลายไหมไว้นิดนึงนะคะเพื่อที่จะเย็บตัวสายเข้าด้วยกันนะคะนี่เดี๋ยวเคเจจะไปเย็บให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้หลังจากที่เย็บเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆสามารถใช้เป็นการถักเชื่อมต่อได้เหมือนกันเลยนะคะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะคะ
ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักเก็บขอบด้านในนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆพันสลิปน็อตจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะแทงเข็มลงไปลงในหลักตามในวิดีโอได้เลยนะคะจากนั้นก็ถักโซ่1ล็อกแล้วเราก็จะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะก็ตอนที่เพื่อนๆถักอะค่ะให้เก็บปลายไหมด้านหลังไปด้วยเลยนะคะค่ะพอเราถักมาจนถึงฝั่งนี้นะคะให้เพื่อนๆถัก X นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะก็ให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะหลังจากที่เราถักวนรอบแล้วนะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นนะคะก็ให้เพื่อนๆตัดไหมแล้วก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยนะคะตามในวิดีโอเลยค่ะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะทำเหมือนฝั่งนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะหลังจากที่ถักอีกฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักตัวสายหูรูดด้านในกันนะคะเหมือนในเหมือนตัวกระเป๋าใบนี้นะคะนี่ก็จะมีสายรูดแบบนี้เลยนะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบแบบนี้นะคะก็ให้ใช้เป็นกระดุมแม่เหล็กก็ได้แต่ขั้นตอนที่ถักสายอะค่ะในแถวที่12ขึ้นไปแนะนำให้เพื่อนๆถักให้จำนวนแถวมันมากกว่า21แถวนะคะแล้วก็สามารถใช้กระดุมแม่เหล็กนะคะเพื่อมาติดทำให้กระเป๋านะคะเวลาใส่ของแล้วมันจะไม่หล่นนะคะนี่อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักตัวสายหูรูดกันนะคะก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆพันสลิปน็อตนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะแทงเข็มลงตามในวิดีโอเลยนะคะก็คือมันจะมีหลักอยู่เห็นไหมคะก็ให้เพื่อนๆแทงแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็เกี่ยวไหมลอดผ่านหลักแบบนี้นะคะแล้วก็ถักจำนวนโซ่นะคะตามความยาวของสายหูรูดที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะของ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมดนะคะจะถักอยู่ที่ทั้งหมดประมาณ50-60โซ่อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะนี่จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆเก็บปลายไหมด้านหลังให้เรียบร้อยเลยนะคะ
เราจะถักแบบนี้นะคะทั้งหมด4ด้านเลยนะคะตามในวิดีโอที่ KJ ได้ชี้นะคะก็คือจะมีทั้งหมด4ด้านเลยค่ะนี่นะคะหลังจากที่เราถักครบ4ด้านแล้วนะคะด้านนี้นะคะก็คือจะเป็นด้านหลังของตัวกระเป๋านะคะก็เพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะมีรอยเชื่อมต่อนะคะก็คือเป็นฝั่งที่เราปิดจบแถวของตัวกระเป๋านะคะส่วนด้านนี้จะเป็นฝั่งด้านหน้าของตัวกระเป๋านะคะก็วิธีการร้อยสายนะคะก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะคะก็คือเราจะสอดสายนะคะสลับฟันปลากันนะคะก็อันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะนี่นะคะหลังจากที่เราร้อยสายเข้าด้วยกันนะคะทั้ง2ฝั่งแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ KJ จะใช้เป็นKJ ไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นกระดุมอะไรนะคะก็เพื่อนๆสามารถหาเซิร์ชได้นะคะแต่เดี๋ยวถ้า KJ หาลิงก์ได้ KJ จะใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะก็ตัวนี้นะคะก็คือเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องผูกสายเลยก็ใช้ตัวนี้เป็นการล็อกตัวสายกระเป๋าได้นะคะนี่เราจะใส่แค่ด้านหน้าของกระเป๋านะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆอยากให้ฝั่งไหนเป็นด้านหน้าของกระเป๋านะคะนี่เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะใครที่มีดอกไม้หรือกิฟต์อะไรก็สามารถเอามาตกแต่งกระเป๋าได้เลยนะคะ